มื่อวันพุธที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เวลา 12 นาฬิกา สส.ประทวนสุทธิอำนวยเดช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีเขต 1 ได้ลงพื้นที่รับเรื่องร้องเรียนเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงบนถนนพญาวิชัยดาบหักจากนายสุชาติยอดแย้มประธานชุมชนที่ 21 บ้านเขาสามยอดพัฒนาเทศบาลตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีได้เป็นตัวแทนชุมชนสถานที่ราชการและประชาชนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนชุมชน 17 บ้านศรีอานันต์ชุมชน 19 บ้านดงสวองชุมชน 20 บ้านบานเย็นชุมชน 21 บ้านเขาสามยอดพัฒนาหรือบ้านดงชายเขาโรงพยาบาลอนันทมหิดลศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธค่ายจิรวิชิตสงครามโรงเรียนอัดสัมชัญคอนแวนและประชาชนผู้ที่ใช้ถนนสัญจรไปมาโดยทั่วไปได้รับแจ้งว่าถนนพญาพิชัยดาบหักตั้งแต่บริเวณสี่แยกโรงพยาบาลอนันต์จนถึงหน้าโรงพยาบาลอนันทมหิดลระยะทางประมาณ 2.5 กิโลเมตรเป็นถนน4ช่องทางไม่มีเกาะกลางมีรถสัญจรไปมาอย่างหนาแน่นเส้นแบ่งช่องทางสัญญาณจราจรเลือนรางสีซีดจางมองไม่เห็นไม่ชัดเจนทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนจึงขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อหาทางแก้ไขให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นนี้ด้วยนะครับรู้จริงรู้ใจแก้ไขปัญหาประชาชนตามเหตุผลอันสมควรสส.ประทวนสุทธิอำนวยเดชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีเขต 1นะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีครับสส.ประทวนสุทธิอำนวยเดชนะครับได้มาพบกับพี่สุชาติยอดแย้มนะครับเป็นประธานชุมชนอยู่ดงชัยเขาแถวนี้นะครับถนนเส้นนี้เขาเรียกถนนพญาพิชัยดาบหักครับวัดดงสวองนะครับตรงนั้นน่ะเป็นสี่แยกโรงพยาบาลอนันต์มีปัญหาจากพี่สุชาติร้องเรียนผมมาว่าเส้นเครื่องหมายจราจรเนี่ยนะครับจางเส้นหมายจราจรจะเป็นเส้นขาวเส้นแบ่งแยกเลนเส้นเกาะกลางนะครับทั้งหมดในถนนพญาวิชัยดาบหักตั้งแต่สี่แยกอนันต์ไปจนถึงโรงพยาบาลอนันต์ประมาณ2.5 กิโลนะครับเส้นเครื่องหมายจราจรชำรุดนะครับที่นี่มีผู้อยู่อาศัยหลายชุมชนนะตั้งแต่ชุมชนดงสวองชุมชนหมู่บ้านบานเย็นชุมชนดงชัยเขาแล้วก็โรงเรียนอัดสัมชัญนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีศูนย์ราชการของทางทหารอีกนะครับก็แจ้งผมมาอยากจะให้ผมในฐานะเป็นสสนำเรื่องนี้เข้าสู่สภาและแจ้งทางสภาให้แจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอความอนุเคราะห์ในเรื่องของการมาตีเส้นเครื่องหมายจราจรให้ใหม่ก็จะสามารถลดอุบัติเหตุให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือยามพิการครับก็ต้องขอบคุณพี่สุชาตินะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนแจ้งข่าวสารให้ผมได้ทราบผมได้ลงพื้นที่แล้วครับเป็นจริงครับจะนำเรียนเรื่องนี้สู่สภาหารือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับขอบพระคุณครับ